สวัสดีจ้าพี่น้องจากพายุเมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานก็พี่น้องทางขยะขยเยอะก็ล่มพัดฝนของปิวกระจัดกระจายแล้วนี้ละนาดลงรถกับห้างกับพังพี่น้องพังตัวเสาเสามาขูดนวดรถพี่น้องอันนี้จักปิวมาแต่ทั้งเลยพี่น้องว่าโอ้ยขาดเปิดไม่กระกระเด็นกระโดนห้างพี่น้องว่าของทับหน้ารถเต็มอยู่บักขามกับรุ่นเต็มโอ้ยยังไม่ทันได้เห็ดได้ปัดได้กวาดออกพี่น้องเลยคนจะไปเห็ดอันใดก่อนดีเบื้องลมพี่น้องคนนะพี่น้องหมูตุบสูบอยู่ก็จะเบิ่งอันนี้ยังคักหลายพี่น้องทับรถหมดเลยจ้ะพี่น้องลมแห้งคักหลายน้องพี่น้องอันนี้เต้นรถเนาะจ้ะเนาะไปเบิดพอพี่น้องแม่เนาะแต่ญาตินี่ดีได้พี่น้องลมนะเบื้องต้นไม้กับลมนะพี่น้องคนน่ะเบื้องน้ำพี่น้องเบื้องต้นไม้ดูป่ะไม้ใหญ่ลมคนน่ะโอ้ไม่อยากพากผมแห้งคักหลายเบิ่งอยู่นี่เดี๋ยวก็ไปเบิ่งอยู่สวนเฮาพี่น้องว่าคุณน่ะเบิ่งมันปิวมาใส่ต้นไม้ลูกพี่น้องก่อนว่าข้างกันเธอเลยที่นี่อยู่แต่ย่านแล้วพี่น้องคุณน่ะแมวปีนต้นไม้คุณน่ะส่วนนี้กำลังคาบอยู่กับพี่น้องเห็นบ่พูดนะอย่าไปเบิ่งอยู่สวนเขาอีกพี่น้องอยู่สวนเขายังคักกว่านี้อีกจ้าเบิ่งอยู่สวนเขาด้วยบัตรเนี่ยพี่น้องสวนเขาต้นไม้กับร่มพูดนะพากันนอนจังไดโอ้พูดนะพูดนะ
คุณอ่ะหลังคาเปิดโอ้คุณอ่ะปิวมาพี่แบบพากันเก็บแล้วคุณอ่ะเบื้องต้นไม้ร่มโอ้คุณอ่ะวันนี้ไปเบิ้งของเฮาหรือบัดเนี่ยพี่น้องปะลมทับไม้เฮาเบิดปะป้าต้นหมูเขาก็หักปะหมกไงโอ้คุณอ่ะพี่น้องคุ้มไม้เฮาเบิดปะเบื้องต้นบกกอเฮาก็ปะตัดต้นบกกอขาดคุณน่ะต้นไม้ใหญ่เฮาก็ล่มพูดน่ะต้นบกยมหล่นผ่านมาใส่นี่เด้พี่น้องงาไม้เฮามันหักก็ด้วยต้นนี้หักนี่พี่น้องเห็นบ่หักบ่หักกี่ดีจ้าพี่น้องเห็นบ่น่ะกิ่งนี่หักจ้ะพี่น้องกิ่งนี่หักพี่น้องไม่จบแล้วที่ต้นนี้พี่น้องนะหักจ้ะเห็นปะเดี๋ยวสิเอาลวดมาดามห้าเขาอยู่เดี๋ยวดีเผื่อมึงลูกเลยดีที่มันปาดลงนี่ตะโกนูบ่หักอ่ะพูดน่ะมุนกระทางล่มไปตัวทีตัวแดนแล้วนี่ปิวมาแล้วใส่พี่น้องป่ะกระทางกระแตกป่ะพี่น้องโอ้หนักเติบกระทางนี่บ้านเดี๋ยวเอาขึ้นเบิดแน่แล้วดิน่ะพี่น้องที่จริงมันล่มลงเบิดเลยเนี่ยไม่ไงซึ่งมันล่มลงเบิดเนี่ยมันล่มทั้งสี่เลยตรงนี้แน่นอนเลยโอ้ยแต่สร้างเขากับมุนนะพี่น้องอันนี้เขามาเอาขึ้นนี่นะสร้างเนี่ยสร้างนี่กับต้นบางเงี้ยมันยังมุนได้พี่น้องเนี่ยป่ะมุนไปใส่ต้นกูป่ะเรื่องใบกูเนี่ยมุนไปนอนทับต้นกูป่ะพี่น้องนะนี่เขามาเอาขึ้นเล่าจันนี่ค่ะเลยมาเบิ่งต้นนี่บ่นะมันจังไหนมาคักมาแน่เด็ดว่ะโอ้ยพูดน่ะลงมันทับต้นควายเขาต้นควายมุนอายะว่ะทับต้นควายมุนอายะนี่ป่ะพี่น้องควายตัวนี้งามนี่น่ะแพงนี่น่ะป่ะหักเบิดต้นควายข้างในน่ะพี่น้องเห็นมั้ยน่ะโอ้ตายพูดน่ะเห็นปะกินหมากตะกบบอกผู้ใดอยากกินมากินพูดน่ะเมืองต้นนั่นดูพูดน่ะพี่น้องพูดน่ะต้นตะกบมันนั่งกับร่มทับต้นโมกต้นตากบตาเขียดในเบื้องต้นนี้รู้ป่ะเนี่ยคุณน่ะคุณน่ะนั่นร่มทับต้นโมกต้นนี้ร่มทับต้นควายเบื้องต้นนี้เผื่อต้นกับเราไงพวกมันสีกดูพี่น้องคุณน่ะคุณน่ะเห็นไหมโอ้ย
ผู้ขามุดอยู่แต่ในบ้านย่านไรแน่เนาะพี่น้องล้มยังไงมากระดอกกระเดียดเนี่ยแต่ย่านพอต้นมะม่วงก็ล่มพออยู่ในสวนพอโอ้เอาฝากซ้ำนี่แหละพี่น้องเบิ้งพายุกระนำบ้านแขเนาะจ้ะเนาะอยู่สวนจ้ะถึงอยู่สวนถึงอยู่บ้านพอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง